เครื่องเลี้ยวทางซ้ายนะจากรูก็ส่วนจะเป็นนอสวิวก็ทำให้เครื่องสเปียร์คือวิ่งไปตามทิศ TFD อาร์เรย์ไฟดิสเพลย์มีทั้งสองข้างตัวเราตัวมันมันก็อยู่บนฟ้าอยู่บนสีน้ำตาลที่ไหนก็ได้บนอากาศเป็นสีนะส่วนสุดท้ายคือมันจะชี้ขึ้นบนแล้วไปลงสนามไปในป่าน้องชื่ออะไรนะเทนนิสก็ให้เราเล็กจุดก่อนครับมีโชว์ให้หน่อยไหมว่าจะมีความเร็วข้างหน้าเรื่อยๆก่อนจะมีความเร็วข้างหน้าจนทั้งได้ความเร็วที่เอามาลงเทียนนะตอนนี้ยังเรื่องข้างหน้าทำมันออกทางซ้ายให้ทำเป็นเอสเจ็ดเอาซีเรียลเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเนี่ยตอนนี้ส่วนนี้เราจะเป็นส่วนเฮดดิ้งมันเป็นเลข1920ใช่ไหมนะเฮดดิ้งแล้วเจอเส้นนี้จะออกไปทางขวามีปีกทางขวาเป็นข้างหน้าด้วยระหว่างเดียวครับสิ่งที่เห็นกับเฮดดิ้งมันจะแปลเปลี่ยนนะเฮดดิ้งที่เราอยู่แล้วเจอเส้นต่อมันก็จะบอกให้เราลงลงไปนะเดี๋ยวรักษาระยะสูงของพันให้ได้คำว่าแอปคอนโทรลครับไอแอปคอนโทรลเราเป็นคนปิดครับโอเคเดี๋ยวมันจะพาเราเดียวทำให้เราลดระยะสูงลงไปหาสนามครับกำลังจะได้เดี๋ยวเราก็จะตามสัญญาณแล้วเราก็จะลดระดับลงไปจากความสูงทางพันกว่าที่เราในตอนนี้ Input ว่าปล่อยน้ำหนักนะมันจะได้ไม่เร็วไป Dual input มีเราลงไม่ได้ถ้าเกิดมันอย่างนี้นะนี่ผมปล่อยน้ำหนัก120 retard ที่ออกไปข้างหลังตัดกลับมาหน้ามันก็ได้เป็น aerodynamic brake จะรู้สึกเครื่องมันมีเสน่ห์ลงไปตามคลาสสิคเซอร์ที่เราใช้นี่ต้องใช้เบรกแต่ว่าต้องการจะให้อยู่แค่ไหนครับสปอร์ตที่เราอาจจะต้องใช้นะครับน้อยเป็นที่ที่ไม่มีเป็นไอเดีย เป็นไงครับ ไปแปลกDual input มานะท่านี้มันจะไม่ต้องไปเลี้ยวมากนะครับปล่อยเขายังไม่ได้สัญญาณไกลโซลกำลังจะเข้ามาพบเราได้สัญญาณตอนนี้เราเป็นสัญญาณลงไกลเซอร์ที่เราเพื่อเรา 20 ของเยอะกันก็จะมีเขาคนขายตัวนี้นะครับเราก็จะเส้นทางของเขาเส้นสามมิตรครับ ชิมะตุสวยไหม
างซ้ายของนักเรียนที่เป็น2 ขาว 2 แดงนับเข้าไปโอเคจบนะก็คิดตอนนี้หน้าหนาวพอดี อ๋อ อาจจะตกจริงๆก็ได้นะครับ กัปตันกัปตันนั่งถ่ายรูปก่อนนะครับผม ได้ครับ ให้แกนั่งกันลูกค่ะ จาก3 ครั้งที่เราพาเข้ามาเนี่ยหลายรอบแล้ว เป็นไง สามารถเป็นนักบินในอนาคตได้แล้วนะครับ จะบอกว่าน้องเทนนิสเนี่ยเขาเก่งกว่านักบินหลายคน ขึ้นลงได้เรียบร้อยนะครับ นี่เก่งมากๆ วันนี้เข้ากี่โมงวันนี้เข้ากี่โมง8 โมงเอาเข้าแล้วนี่นาใช่ไหมเนี่ย เข้าเครื่องอะไรมาครับ โอ้ยเครื่องใหญ่สุดเลยเดี๋ยวเรามีรางวัลให้แต่ถามหน่อยดีกว่า น้องเทนนิสน่าจะรู้ มีใครทราบไหมครับว่า Airbus 380เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องบินโดยสารนะ แล้วสำหรับการบินไทยเนี่ยเครื่องบิน Airbus 380มีที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งครับน้องเทนนิสรู้เปล่ารู้ก็ห้ามบอก เรายังไม่ให้น้องเทนนิสตอบสีหน้าอย่างนี้รู้แน่นอนให้รู้สิเพิ่งเข้ามาเองเอากับตันของเราไปแต่ละมีใครรู้ไหมครับปรึกษาอากูได้นะเดี๋ยวเรามี Airbus 380ของการบินไทย400เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับมีใครเน็ตไปไว480อีกนิดนึง90 500อีกนิดนึงใครตอบ507ครับตรงไหนเอ่ยตรงนี้โอเคถูกต้องนะครับมีทั้งหมดถึง507ที่นั่งเดี๋ยวรางวัลเรายังไม่มาเดี๋ยวเราขอเก็บไว้ก่อนมาตามรางวัลนะเดี๋ยวมาตามรางวัลด้วยนะ507ที่นั่งนะทีนี้นะโอเคนะครับเยี่ยมมากโอเคขอเสียงตบมือให้เทนนิสหน่อยเดี๋ยววันนี้เทนนิสพูดอยู่กับเราทั้งวันถูกไหมเขาซิมไปแล้วถูกต้องไหมแน่นอนครับเพราะว่ารางวัลเรามีอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นเทนนิสไม่มีทางพลาดโอเคลงไปก่อนเดี๋ยวไว้